นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะครับผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับการงานซีรีส์เรื่องเพื่อนต้องห้ามนะครับ Only Friends นะครับ EP ที่ 10นะครับเหลือ3 ตอนสุดท้ายนะตอนนี้ก็เป็นจุดที่เหมือนกับว่าทุกคนเริ่มจะเหมือนกับถึงจุดพักเยียวยานะครับผมกลับตัวกันนะฮะผมแต่คนหนึ่งที่เพิ่งกลับตัวมาเนี่ยก็คือว่าดันไปเจอแฟนเก่าเขาอะนะครับผมก็ตอนนี้กำลังเครียดเลยนะฮะตัวมิวเองเนี่ยไปเจอโบอิงนะครับที่แฟนเก่าของท็อปนะดูซิว่า EP นี้จะเป็นยังไงมันจะหวือหวาแค่ไหนและโบอิงจะมาทำหน้าที่เป็นตัวที่กระตุ้นให้ท็อปกับมิวคบกันหรือว่าเป็นตัวขัดแย้งกันแน่อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนทาง GMTV ที่อนุญาตทำรีแอคชั่นได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ Only Friends เพื่อนต้องห้ามครับ EP ที่ 10ครับไปเลยคงไม่ได้เจอกูแล้วล่ะกูมาให้มึงเห็นหน้าเป็นครั้งสุดท้ายโชคดีนะมึงรู้ป่ะชีวิตกูแม่งไม่เคยต้องยอมใครขนาดนี้มาก่อนเลยวะกูก็ไม่เคยข้างรักใครจนขับรถมาไกลขนาดนี้เหมือนกัน พี่ถ่ายผมบ้างเนี่ยผมยังมีเก็บไว้อะ แต่ผู้ชายคนนั้นน่ะกูถ่ายหลังเอาเสร็จแล้วนะคีย์การ์ดก็มีอ่ะจะกดทำไมอ่ะและโบอิงก็มาสลอดเลยนะน้องม่อนเนี่ย Redemption นะครับชื่อตอนเขามาทำไมอ่ะ มาอยู่เป็นเพื่อนอ่ะเขารู้ว่าเราอกหักแล้วนอนนี่ด้วยใช่ปะแต่แค่นอนนะ ไม่ได้มีอะไรกันนะไม่ได้ถามอ่ะเราอยากบอกอ่ะ แล้วนี่มิวมาทำไมเหรอก็แม่เอาของมาฝากอ่ะเดี๋ยวกลับแล้วนี่มิวกำลังจะให้โอกาสเราแล้วใช่ไหมให้โอกาสอะไรอีกอะท็อปต้องพาแฟนเก่ามานอนที่ห้องอยู่เลยแต่สำหรับเรามันไม่มีอะไรอ่ะเราเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้
มิว มิวสำคัญที่สุดอยู่แล้วงั้นต้องไงอ่ะ ให้เราไล่เขากลับเลยไหม ไม่ต้องอ่ะเราไปเองดีกว่า แต่เราอยากให้มิวอยู่ไง เราเลือกมิว เราคิดถึงมิวนะ อาหารพร้อมแล้วครับ เรากลับละ อย่าเพิ่งดิมิว เราทำอาหารไว้เผื่อมิวด้วย อยู่กินด้วยกันก่อนดิท็อปเขาเล่าเรื่องมิวให้เราฟังไว้เยอะเลยนะ เราอยากรู้จักมิวมากกว่านี้ โอ้ยไม่เคยเห็นบทม่อนแบบนี้เลยอะ อ่ะ กูไปหาข้อมูลมาให้มึงละพวกสถานบำบัดทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดอ่ะ มีหลายโปรแกรมให้เลือกเลยนะเว้ย บางที่แม่งเหมือนรีสอร์ทเลยนะเว้ย มึงลองเลือกดูดิ ไม่เอาอ่ะกูไม่ไป กูไม่ได้ติดเหล้าขนาดนั้นในแซน กูอยากหยุดกินเมื่อไหร่กูก็หยุดได้ เหรอ มึงจิบเหล้าอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะ เรียกไม่ติด มึงกลัวอะไรอยู่วะ หรือมึงทำตัวประชดพ่อมึงให้เขารู้สึกผิดเรื่องแม่มึงเหรอ มึงต้องกล้ายอมรับปัญหาก่อนนะเว้ย มึงถึงจะแก้ปัญหาได้อะ มึงเป็นจิตแพทย์เหรอมานั่งวิเคราะห์กูอ่ะ มึงไปจัดการปัญหาของตัวเองนู่นในแซน ขนาดเรื่องพ่อมึงอ่ะ มึงยังไม่กล้าบอกเขาเลยว่ามึงเป็นลูกเขาอ่ะ แล้วยังไงวะ กูขาดพ่อกูไม่เคยมีปัญหา แต่มึงขาดเหล้าอะมึงดูมือมึงดิ เริ่มสั่นแล้วเนี่ย กูพูดนิดพูดหน่อยมึงก็ใช้อารมณ์แล้วว่างๆมึงลองไปตรวจค่าตับมึงนะ กูว่าสูงพอกับอีโก้มึงอะไร มันทันกันจริง ๆอะมึงได้อะไรจากการที่กูเลิกเหล้าวะ มึงถึงวุ่นวายกับกูแบบเนี้ย ๆ ได้แฟนสุขภาพดีได้ปะ กูแค่ไม่อยากไปร้องเพลงหน้างานศพมึงอะก็ตึงเลย มิว กินได้ไหม โอเคเลย ขอโทษทีนะ เราไม่รู้ว่ามีแขกมา เราก็ทำอาหารรสชาติแบบพี่ท็อปเขาชอบ ไม่เป็นไร รสชาติมันก็กลางๆอยู่แล้วอ่ะ แล้วนี่ดีกันแล้วใช่ปะ ดีใจนะท็อปมันโทรมาน้อยกับเราใหญ่เลย บอกว่าคนนี้รักมากทำยังไงดี ผิดไปแล้วร้องไห้ใหญ่เลย นี่ มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกเดี๋ยวเวอร์เลย เมื่อตรงไหน ยังบอกอีกนะว่าคนเนี้ยรักมาก ไม่เคยรักใครเท่านี้มาก่อน แต่เอาจริงๆ พอเจอมิวจริงๆเราก็เข้าใจแหละ หน้าตาน่ารักซะขนาดเนี้ยสเปคท็อปมันเลยนะ อัพเกรดจากเราไปเยอะเลย มา เราตักให้ มันพูดแล้วมันจะดีแต่ก็มันเดี๋ยวจะแย่ เป็นไงบ้างนิก โอเคไหม คือคำว่าอัปเกรดมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นี่พี่แดน พี่ต้องดูก่อนนะ คือผมอะ
ลองดีไซน์คร่าวๆแล้ว แต่ว่าไม่รู้จะตรงกับบีฟที่ลูกค้าให้มาเปล่าอ่ะ พี่ว่าก็ใช่แล้วนะ แต่ว่าพี่อยากให้นิกเติมตรงปีให้มันดูเป็นสีขาวเพื่อมีออปชันให้ลูกค้าเลือกเพิ่ม ตรงอื่นพี่ก็ ไม่ติดเลยพี่ชอบ คู่นี้จะได้กันไม่ได้ EP หนึ่ง โทษทีอันนี้ที่ให้อยู่ดึกกับพี่ทุกวันเลยอะพอดีพี่ว่าพี่เป็นคนบ้างานอะ โหพี่ไม่เป็นไรเลย มีพี่ดีซะอีก มาเติมฝันให้ผมด้วย ไม่งั้นผมก็อยู่ไปเรื่อยอ่ะ แล้วก็เรื่องที่พี่จูบวันนั้นพี่ขอโทษนะพอดีว่าเหล้ามันดายปะ โหพี่ไม่เป็นไรเลยเรื่องนั้นอ่ะ ชิล driven by alcohol ก็ตามฟิลอะนะ ตามฟิลคือไงอะคือจูบก็แบบไม่ต้องคิดอะไรเงี้ยเหรอร้ายเหมือนกันนะเราอะ โอ้โหพี่แดน พี่อย่ามาทำอ่อนเลย พี่ก็ร้ายเหมือนกันนั่นแหละ แต่เอาจริงนะพี่ ผมว่าเราจะจูบกัน หรือมีอะไรกันอะผมว่าไม่ต้องสนใจหรอก สุดท้ายเดี๋ยวก็แยกจากกัน แต่ว่ามันก็ไม่ใช่อย่างนั้นกับทุกคนนะ แต่พี่ก็ไม่จัดหรอกกับคนที่เขาแค่อยากสนุกอะ เสร็จพี่แดนแน่เลยทำไม พี่ไม่รู้นะว่านิกไปเจออะไรมา หลังจากมีเซ็กซ์เสร็จเขาอาจจะทรีนิกไม่ดี แต่สำหรับพี่ทั้งจูบแล้วก็เซ็กซ์ถ้าเราทำกับคนที่เรารู้สึกดีด้วยอ่ะมันโคตรจะดีเลยนะ ได้แล้วฉันว่ามิกจะเสร็จพี่แดนไหมวันนี้เสร็จแล้วแหละฉันว่าไม่น่าจะเหลือ ไม่น่าเหลือเนาะไม่น่ารอด พอจะทานนี้ พอจะทานได้ไหมพอจะทานบอสตันได้ไหมโอ้โหโอ้โหโอ้โหมีน่าเหลือไม่รอด เกินปะ ไม่เอาอะ คำหนึ่งอ่าเรื่องรีแฮบอ่ะ กูทำให้มึงได้นะ แต่กูมีเงื่อนไขอย่างหนึ่ง เงื่อนไขอะไรวะ ก็ทั้งบอกว่ากูขี้ขาดอะทำให้กูดูหน่อยดิว่าคนกล้าเขาทำกันยังไง มึงกล้าไปหาพ่อมึงแล้วบอกว่ามึงเป็นลูกเขาปะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกูกับพ่อกูอะ เอ้า ก็กูอยากรู้ไงว่าคนที่เขากล้าคนที่เขาไม่ขี้ขาดเนี่ยเขาทำกันยังไง ที่มึงไปหาพ่อมึงที่บาร์บ่อยๆอะก็มึงก็อยากบอกเขาไม่ใช่เหรอ แต่มึงก็ไม่กล้าไง ใช่ไหมกล้าเปล่า ได้ดิเดี๋ยวกูทำให้ดู
ทีนี้ก็เสียศูนย์ไปเลย อ้าวไอ้ตอมทำไมมานั่งทำอะไรคนเดียวเนี่ยทำไมไม่ขึ้นบ้าน ยังไม่ง่วงอะเจ๊ขึ้นไปก่อนเลย ยังเสียใจเรื่องกระแพลอยู่หรอมีอะไรเนี่ยเล่าให้กูฟังได้นะเว้ย ไม่ใช่เรื่องนั้นนะแค่ออกไปจากผู้หญิง ผมไม่ตายหรอก แล้วมันเรื่องอะไร กูเสียใจนะเว้ยที่มีอะไรเนี่ยมึงก็เล่าให้แต่ไอ้ตั้นฟังไม่เคยเล่าอะไรให้กูฟังเลยอ่ะกูอยากรู้จริงๆว่ามันจะหนักหนาขนาดไหนมึงเล่ามาดิ อกหักจากผู้ชายมันหนักกว่าอกหักจากผู้หญิง ถ้าผมบอกเจ๊อะเจ๊ห้ามด่าผมนะ กูไม่ด่ามึงเล่ามาได้เลยเว้ย เริ่มเราก็ด่าเลย ผมกับพี่ตั้นเราไปถ่ายรูปโป๊อะ ฮะจริงเหรอวะ ใช่เมื่อคืนวันฮาโลวีนอะเขาชวนผมกลับบ้านเนี่ยเราก็หลอกให้ผมมีอะไรด้วย อุ๊ย แล้วก็ขอผมถ่ายรูป อุ๊ย บอกว่าจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกอะ ไอเด็กนี้มันลายอ่ะ คือ มึงกับไอ้ตั้นคือมีอะไรกันแล้วเหรอวะ แต่ผมเมามากอะผมจำอะไรไม่ได้เลย แต่พี่เขาเป็นคนเริ่มก่อนทุกอย่างเลยนะ โอ้โห แล้วมันขู่ผมด้วยอะมันบอกผมว่าให้ผมไม่มีอะไรกับมันอีกอะถ้าผมไม่ยอมทำตามที่มันพูด มันจะปล่อยรูปผมอะ นาตาลาดมาก เอาไปเลยนาตาลาด ไม่รู้ทำไงแล้วอะอายว่ะผมอายว่ะเจ๊ ละครมาก ไม่เป็นไรเว้ยมึงไม่ต้องอายอยู่เรื่องเนี้ยกูจะจัดการให้เองเว้ย อ่ะไปเจลุย เชื่อมก็เชื่อมโง่อีกอ่ะ เสร็จตอม ไอ้เชี่ยนี่มันจะเฮี้ยสุดที่ตรงไหนวะกูว่าแม่งเฮี้ยแบบอินฟินิตี้ว่ะ แฟนเพื่อนน้องเพื่อนแม่งเอาไม่เลือก สำหรับกูอะไอ้ตั้นแม่งไม่ใช่เพื่อนกูอีกต่อไปละ น่ารักมากเปลี่ยนท่าหน่อย เฮียตั้น มึงมาทำเฮี้ยอะไรบ้างกูเนี่ย กูจะมาคุยกับมึงเรื่องที่มึงเอาน้องกูไง น้องมารอในห้องก่อนได้ไหมครับ พี่ขอคุยกับเพื่อนแป๊บนึง ครับ มึงหลอกคนมาถ่ายรูปโป๊อีกแล้วเหรอ รูปโปเฮี้ยอะไรกูถ่ายพอร์เทรต มึงถ่ายน้องกูด้วยใช่ปะมึงนี่เฮียเนาะหลอกเอาน้องกูแล้วยังมาแบล็กเมย์น้องกูอีก มึงพูดเฮี้ยอะไรของมึง กูไม่ได้หลอกเอาน้องมึง น้องมึงเอามาขอนอนกับกูเอง แล้วก็เป็นคนขอให้กูถ่ายรูปให้ด้วย แล้วก็ไม่ได้โปเฮี้ยอะไรเลย กูไม่เชื่อ ไอ้ตอมมันชอบผู้หญิงมาตลอด มึงนั่นแหละทำอะไรมัน กูไม่ได้ทำอะไรมัน อยู่ดีน้องมึงก็อยากลองผู้ชาย กูก็แค่สนองให้ แต่นั่นมันน้องเพื่อนไงไอ้ตั้น เอ้า ไอเล่มึงถามอะไรอินโนเซนต์จังวะไอเฮี้ยเนี่ย อะไรหายใจได้ไม่ก็เอาหมดอะ รูปอยู่ไหน มึงไปเอามาให้กูดิ เฮ้ย มึงทำกับน้องกูอย่างนี้ได้ไงวะ น้องกูมันเครียดมากเลยนะเว้ย เชื่อม มึงฟังกูก่อน น้องมึงเป็นคนขอให้กูถ่ายรูปนี้ กูไม่เคยกะจะเอาไปให้ใครดู กูกะจะให้มันด้วยซ้ำ กูยืนยันคำเดิม ว่ากูไม่ได้เป็นคนเริ่มต้นเรื่องนี้ก่อน กูเฮี้ยไว้เชื่อม แต่กูไม่เฮี้ยพอที่กูจะแบล็กเมย์ให้ใครมาเอากับกู มึงแน่ใจเหรอกูให้พูดอีกที
มันไม่ได้เกี่ยวเว้ยว่าใครเริ่มก่อนน้องกูเว้ยมึงเห็นมันมาตั้งแต่ปี 1โอ้ย มึง ป อ ว อ ด กไปจาก หั โป ว รเจกต์เลยนะ เลิกคบพวกนี้ไปเถอะป่ะ แล้วมึงก็ไปหาทางจบเอาเองแล้วกัน เลิกกันไปป่ะ ส่วนพวกกูจะลืมว่าเคยมีเพื่อนแบบมึง มาทำไมอ่ะ แค่อยากมาให้แน่ใจอ่ะว่าเรายังมีโอกาสอยู่ จริงๆท็อปรู้อยู่แล้วใช่ปะว่าเรายังรักท็อปอยู่อ่ะ มิวยังรักเราอยู่จริงเหรอ ก็รักด้วยเกลียดด้วยอ่ะ เข้าใจปะแล้วแบบไหนมันมากกว่ากันนะจริงๆมิวไล่เรากลับเลยก็ได้นะ ถ้าเกลียดจนไม่อยากเห็นหน้าเราแล้วอะเราสัญญาเลยว่าต่อจากนี้ไม่ว่ามิวจะไปที่ไหนมิวจะไม่มีวันเห็นหน้าเราอีก เดี๋ยวแล้วถ้าเราให้โอกาสท็อปอะเราจะมั่นใจได้ไงว่าท็อปจะไม่เฮี้ยอีกอะเราพูดอะไรไปตอนนี้มิวคงไม่เชื่อ แต่เราจะพิสูจน์ให้มิวเห็นว่าเราจะไม่ทำให้มิวเสียใจอีกแน่นอน เราจะไม่โกหก ไม่ปิดบัง ไม่นอกใจแล้วเรื่องโบอิงอะไม่มีปัญหาใช่ปะไม่มีปัญหาแน่นอนมิว เชื่อใจเราได้ โอเค ถ้าท็อปเพี้ยอีกอะเราก็ถือว่าเราโง่เองแล้วกัน ที่เชื่อท็อป ขอหน่อยแล้วกัน เป็นพ่อมึงเหรอ แม่กูบอกมา กูก็เลยลองไปหาข้อมูลดู แล้วก็รู้เนี่ยว่าเขาเป็นนักดนตรีอยู่ที่นี่ มึงมาที่นี่ก็บ่อยอ่ะ แต่มึงไม่เคยคุยกับเขาเลยเหรอ ยิงมาทำไมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่ะ กูมาเห็นอะไรบางอย่างของกูในตัวเขาอะ นัก
กดนตรีเหรอ แล้วจริงๆมีเรื่องพวกความโรแมนติกด้วยนะเว้ยมึงลองดูเขาเล่นดิ เฮ้ยแซนเข้ามาแล้วอะถ้ามึงกล้าบอกเขาอะกูยอมไปรีแฮบให้เลย กล้าเปล่า สวัสดีครับ สวัสดีครับน้อง พี่เล่นเก่งมากเลยนะครับ ผมมาดูพี่เล่นที่นี่ประจำเลย ขอบคุณมากครับ ผมเลนะครับ อันนี้เพื่อนผมชื่อแซน มันโม้ให้ผมฟังมาเยอะเลยครับว่าพี่แบบเล่นเก่งมากผมก็เลยมาดูอะ น้องก็ชมเกินไป พี่ชื่อซันนะ น้องก็สนุกกันให้เต็มที่ พี่ไปก่อน พี่ครับ มีอะไรเหรอน้อง ผมมีอะไรจะบอกครับ คือจริงๆแล้วผมอะ เพื่อนผมมันอยากเรียนต่อแซกกับพี่อะครับ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นน่ะ พวกเราต้องมาตอนกลางวันนะ แล้วพี่จะสอนให้ ครับ ครับ พี่ไปก่อนนะ ขอบคุณมากนะครับ ลองใจนางลองใจนะไม่ได้ต้องการให้บอกจริง มึงแทรกกูทำไมวะ กูกำลังจะบอกเขาตามที่มึงต้องการแล้วไง ก็กูเห็นแล้วว่ามึงกล้าทำอะแต่กูอยากให้การตัดสินใจของมึงว่าจะบอกหรือไม่บอกอะเป็นเรื่องที่มึงทำเอง ไม่ใช่ให้กูต้องบังคับ ๆ นี่บังคับอยู่จ้ะเขาแลกกับการที่เธอไปรีแฮบบ้าหรือเปล่า แล้วอย่างนี้คือ มึงจะยอมไปรีแฮบอยู่ใช่ปะ ใช่ดิ เพื่อมึงไง ไม่ใช่เพื่อกู เพื่อตัวมึงเองนั่นแหละ ฉันขอไอ้แก้วที่เป็นแก้วสุดท้าย ก่อนที่กูจะเปลี่ยนเป็นเลคนใหม่ ชน ว้าว รอบนี้เป็นคำถามในหมวดเวิลด์นะ เรื่องราวต่างๆในโลกนี้ ภูมิศาสตร์การเมืองประวัติศาสตร์อะไรมาหมดขุดความรู้สมัยเรียนสปชขึ้นมาอีซายมึงเตรียมตัวแจกนะ ใครตอบถูกรับไปเลยช็อตหนึ่งโต้นไหนชนะกูลดให้ไปอีกครึ่งหนึ่งค่าเหล้าคำถามแรกมา จงบอกชื่อเมืองหลวงประเทศออสเตรเลีย แคนเบรา แคนเบราถูกต้องงานเสิร์ฟเลยมีเวอร์ขาประจำขาประจ ไม่ตอบไปเลย เดี๋ยวเรื่องดิ้งอะเราจัดการให้ นี่ถ้าเราตอบคงผิดนะเนี่ยคิดว่าเป็นซิดนีย์มาตลอดเลย ซิดนีย์มันเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดอะแต่มันไม่ใช่เมืองหลวง ำมา ต่อนะ จงบอกชื่อเมืองหลวงตุรกี อังการา มึงมั่นใจเปล่า ถูกต้องโอ้โห เนี่ยคิดว่าเป็นอิสตันบูล นี่มึงกะจะไม่ให้ตอบเลยหรือไงมิว ให้ท็อปตอบ ต่อมาจงบอกชื่อเมืองหลวงบราซิล เรโอเดจาเนโร เรโอเดจาเนโรผิดค่ะวะ ผิดไม่ใช่ Rio de ตอบผิดแล้ว Janeiro มิวไม่ใช่ ข้างหลังยังไง ผมขอตอบได้ไหมครับ โอ้ คนหล่อแจ้งอนุญาตอยู่แล้ว บราซิเลียครับ เมืองหลวงของบราซิลชื่อบราซิเลีย บราซิเลีย เป็นคำตอบที่ ถูกต้องให้คนหล่อใส่แว่น1ช็อตไปจานเสิร์ฟ เข้าใจแหละ การ ตอบว่า บอลแน่นแบบ มันเป็นเมืองดัง แต่เรโอก็เคยเป็นเมืองหลวงมาก่อนนะ แต่ว่าเขาเปลี่ยนไปนานแล้ว เขาชอบคนเนิร์ดเขาชอบคนฉลาดเขาชอบเด็กเนิร์ด คืนนี้เราขอเล่นด้วยคนดิ เราชอบมาเล่นควิดไนท์กับแฟนเก่าเราที่นี่บ่อย อุ้ยแรงมากเลยอะ ๆ อ๋อ เราไม่หมายถึงท็อปนะ เราหมายถึงแฟนเก่าคนอื่นนะ โอเค ท็อปเขาไม่ทำอะไรซ้ำซากหรอก มา
กูวัดเลยนะกูวัดเลยอันนี้ข้อนี้นะตอบไปได้ ใส่ มึ แว่น งเต ด้วย รียม นะ ตัว จงบอกชื่อเมืองหลวง ประเทศไทย ต้องร้องเป็นเพลงไหมอ่ะ กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุทธยามหาดิลกพบนพรัตน รัฐราชธานีบุรีรัมย์อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิตสักทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ เฮ้ย พวกมึงแม่นมาก เอาปลา2 ช็อตมึงให้2 ช็อตเลยทรายเออ เก่งทั้งคู่เลยวะ เขาจะสู้กันละถ้าไม่ทำเลสิกมานะ ใส่แว่นชนกันไปละ ท็อปนี่มีแต่แฟนฉลาดนะเนี่ย อีท็อปทำตัวไม่ถูก follower worlding 8,000 นี่ถือว่าน้อยไปนะ ระดับนี้ไม่น่าจะ 8,000 หุ่นแบบนี้ หุ่นแบบนี้หลักหมื่น ฝากไอ้หยองมันด้วยนะ มันชอบดูการ์ตูนมาตั้งแต่เด็ก ตอนแรกป้าก็ว่ามันไร้สาระ ไม่คิดว่าโตขึ้นมาเนี่ย มันจะได้ไปทำการ์ตูนกับคนอื่นเขา โหป้าเลิกเรียกหยองได้แล้วอายพี่แดนเขา ไม่ต้องห่วงเลยครับป้า หยองอะเก่งอยู่แล้ว เดี๋ยวผมพาโกอินเตอร์เองป้า พี่แดน เอาเขาเดี๋ยวเนี่ย ไม่ต้องขำเลยป้าเข้าหนังร้านไปเลยไป โอ้ถึงเวลาก็ไล่ป้าเลยนะ ไปเลยป้าเดี๋ยวดูเอง เอาแล้วไปไล่ป้าทำไมเนี่ย ป้าชอบทำให้อายอยู่เรื่อยเลยอ่ะ นี่ถ้าพี่เจอผมเมื่อก่อนนะพี่ก็แกล้งผมเชื่อดิผมไม่เคยจีบใครติดเลย แต่ก็ไม่มีคนจีบด้วยนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็หล่อแล้วนี่ว่าแต่ตอนนี้อะไปจีบใครหรือว่ามีใครมาจีบหรือยัง ผมโมดิฟายตัวเองมาขนาดเนี้ย ก็มีบ้างแหละ งั้นพี่จีบด้วยได้ปะ ที่ออฟฟิศคืนนั้นอะยังไม่ชัดอีกเหรอ หยองเดี๋ยวพอเห็นหยอง ลูกค้า พี่คะหูฟังอยู่ตรงไหนอะคะ อ๋อ ช่องนี้ได้เลยครับ งั้นเดี๋ยวพี่กลับออฟฟิศก่อนแล้วกัน อย่าลืมส่งงานนะ ครับ เจอกันครับพี่แดน จริง เอาแล้วเว้ย ช่วงนี้เขาไม่มีเพื่อนด้วยเขาเปลี่ยวใจอยู่ ไอ้ตัน มีอะไรวะ เมื่อกี้ใครอะแฟนเหรอ ไม่ใช่อ่ะ รุ่นพี่กูที่เขาจ้างทำงานอะ กูได้เคสโทรศัพท์ใหม่พอดีอะแนะนำหน่อยเด็ก อยู่ล็อกนั้นอ่ะ มึงอยากได้แบบไหนอ่ะ มึงว่าแบบไหนสวยอะ
แบบนี้ก็ได้นะดักดูเหมาะกับมึงเดีย งั้นเอานี้แหละ เปลี่ยนฟิล์มให้กูด้วย กระจกแบบเดิมใช่ปะ แบบไหนก็ได้อะขอที่ทนหน่อย กูไม่ค่อยรักษาของ งั้นวันหลังมึงก็ใช้ระวังหน่อยดิของบางอย่างมันเปลี่ยนไม่ได้นะเว้ย พูดถึงตัวเองอะเนี่ย หลังจากนี้กูจะดูแลดีๆแล้วกัน อุ้ยเขาเอารูปขึ้นจอแล้วเว้ย งั้นมึงไปนั่งรอก่อนก็ได้เดี๋ยวกูเปลี่ยนให้ มาใหม่ว่ะมาแบบมุกงอว่ะ ไม่ต้องรีบก็ได้นะ วันนี้กูไม่ได้ไปไหนอ่ะ ไม่เคยง้อใครเลยนะ เราดีใจนะ ที่ท็อปยังเก็บโมเดลที่เราซื้อไว้ให้ ตั้งโชว์ด้วย อย่าเอาคืนปะล่ะ เอาได้นะ ไม่อ่ะ ให้แล้วก็ให้เลยดิ นี่มีเขาก็ถามอยู่ว่าโมเดลนี้ของใครอะ แล้วท็อปตอบไปว่าไง ก็บอกไปตรงๆว่าของแฟนเก่าอะเราไม่ได้ปิดบังอยู่แล้ว แล้วนี่คบใครเกิน3 เดือนหรือยัง ยังทำสถิติอยู่หรือเปล่า ก็ไม่มีหรอก แต่กับมิวนี่ไม่แน่นะ เรามั่นใจว่าถ้าเขาหายโกรธเราเมื่อไหร่อะเราคบกับเขาได้เรื่อยๆเลย โบอิงขอบใจมากนะที่มาอยู่เป็นเพื่อนอะโบอิงก็เป็นเพื่อนที่เราคิดถึงเสมอนะ คิดถึงแค่ตอนนอนไม่หลับหรือเปล่า นี่ ก็เราตกลงกันตั้งแต่วันที่เลิกกันแล้วไง ว่าจะเป็นความสบายใจให้กันนะ ตอนนี้ก็แสดงว่าท็อปสบายใจแล้ว ไม่ต้องมีเราแล้วใช่ปะ เราแค่ไม่อยากทะเลาะกับมิวอีกอะไม่อยากเสียโอกาสไปแล้ว เธอจะมาไม้ไหนเนี่ยโบอิง คนไข้เริ่มดื่มเหล้าตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ก็ดื่มเรื่อยๆอะหมอ ที่บ้านใครมีประวัติดื่มเหล้าหรือว่าติดเหล้าไหมคะ หมอจะถามอะไรผมเยอะแยะเนี่ย จะให้ผมทำอะไรก็บอกมาเถอะหมอมันเสียเวลา โคตรน่าเบื่อเลย ให้กูทำอะไรก็ไม่รู้ตั้งนาน เอาหน้ามึงมันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปเปล่าวะ มึงมารีแฮบกับกูปะกูจะได้ไม่เหงาไง สัสกูไม่ได้ติดเหล้ากับมึงด้วยนะเว้ยทำไมกูต้องมาด้วยวะ แล้วก็เอาจริงๆนะ ชีวิตนี้กูยังไม่เคยติดเลยอะ ติดกูไง มึงอะติดกู ทุกครั้งที่เจอกันนะ มึงเป็นฝ่ายวิ่งเข้าหากูก่อนตลอดเลย เหรอ แต่ถ้ากูติดมึงเนี่ย กูไม่ต้องไปบำบัดใช่ปะกูติดไปได้ตลอดชีวิตเลยใช่ไหม สัตว์เลยใช่ของมึงเนี่ย เอ้า ไอ้คิดเลยคนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะแยะแล้ว ก็กูติดมึงไง อาการข้างเคียงก็คือต้องกอดต้องหอมตลอดเวลา แบบนี้
พอแล้ว มึงคอยดูนะ ถ้ากูเลิกติดเหล้าเมื่อไหร่อะกูจะมาติดมึงแบบ full time เลย โปรยความหวานเก่งเหลือเกิน เราเอาต้นไอวี่มาให้ สวยดีนะ ความหมายดีด้วยนะแทนความรัก แล้วความซื่อสัตย์ ขอบคุณนะ แล้วที่มานี่กล่าวต้นไม้มาให้อย่างเดียวเหรอ เราเห็นว่ามิวชอบต้นไม้เหมือนกันในไอจีอะเราแค่อยากเป็นเพื่อนกับมิวได้ไหมเราขอเป็นเพื่อนกับมิวได้ไหม เล่นซะน่ารักใช่ไหม ได้ดิเห็นจะเป็นไรเลย เป็นเพราะว่าเราเป็นแฟนเก่าท็อปเราเลยกลัวว่ามิวไม่อยากเป็นเพื่อนกับเรา กลัวเราเมาท็อปคืนน่ะ แล้วอยากได้คืนไหมอ่ะ ไม่เอาอ่ะ เบื่อแล้วขี้เกียจเป็นยานอนหลับให้มันแล้วอ่ะ คนอย่างท็อปอะนะ เห็นแก่ตัวจะตาย เรายังคิดอยู่เลยนะว่าคนดีๆแบบมิวอ่ะทำไมถึงเอามันเป็นแฟน จริงๆ เราก็ไม่ใช่คนดีอะไรหรอก ไม่ดีได้ยังไง เราได้ข่าวว่าท็อปมันเอาเพื่อนมิวเลยนะ เราโคตรนับถือมิวเลยอ่ะ ที่ยอมกลับไปคบกับมัน นี่หลอกด่าเราปะเนี่ย เปล่า เราแค่คิดว่ามิวน่าจะได้เจอคนที่ดีกว่านี้ คนที่ทำให้มิวนอนหลับสนิท โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าแฟนตัวเองกำลังเอากับใครอยู่ เลิกได้หรอแฟนท็อปเถอะ อ้าวงั้นก็แสดงว่าโสดอะดิ งั้นเราก็มีสิทธิ์ใช่ปะ ไหนบอกไม่อยากได้คืนไง อย่าบอกว่าอยากได้มิวแทนนะ เราไม่ได้หมายถึงท็อป อย่านะ อย่า เรา นะ หมายถึงมิวอะ เธอมาไหมนี้หรอ ใช่หรอ เรารู้นะว่าท็อปเป็นรักแรกของมิวอะคงตัดใจยาก แต่มิวยังมีตัวเลือกดีๆเหลืออยู่อีกเยอะนะ รุกเร็วมาก จะโวยง มาถามจริงเหอะ ที่มานี่ต้องการอะไรอ่ะ ให้โอกาสมันง่ายไปไหม ไม่คิดจะสั่งสอนมันสักหน่อยเหรอ อะไรของเธอเนี่ย อะไรของเธอเนี่ย เธอจะแกล้งอะไรท็อป รับไปเถอะนะ ไม่ต้องเกรงใจอะยังไงเนี่ยพ่อก็คงต้องขอความช่วยเหลือจากเราอยู่ดีอะ
ให้ช่วยเรื่องอะไรนะ ได้ยินแล้วไอ้เฮียไม่ต้องเคาะดังไอ้เฮียเดี๋ยวประตูห้องกูพังไอ้เฮียเดี๋ยวประตูห้องกูพังหมดอะไรของมึงวะ มึงเป็นอะไรเนี่ยมึงฟึดฟัดอะไรมาเอฟเฟกต์จากการเลิกเหล้าเหรอ ที่มึงไซโคให้กูไปรีแฮบอ่ะก็เพราะพ่อกูจ้างมึงใช่ปะบอกกูมาดิพ่อกูจ้างมึงใช่ไหมเขาให้มึงเท่าไหร่อ่ะเขาจ้างมึงแพงปะบอกกูมาดิบอกกูมาดิบอกกูดิไอ้เลมใจเย็น ใจเย็นเฮียอะไรอ่ะเขาจ้างมึงใช่ปะบอกมามึงบอกกูมาดิบอกกูมาดิเขาจ้างกู ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ตั้งแต่วันที่มึงขับรถชนแล้วเข้าโรงพยาบาลนั่นแหละ ที่ผ่านมามึงหลอกกูหมดเลยใช่ปะที่ผ่านมาทั้งหมด ที่เรามีความสุขกันที่เราไปเที่ยวด้วยกันมึงหลอกกูหมดเลยใช่ไหมทั้งที่จริงแล้วมึงแค่อยากได้เงินจากพ่อกูอะ มันไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องเงินเลยเว้ย ที่กูทำทุกอย่างมันเป็นเพราะกูแค้น มึงหยุดตอแหลดิมึงแม่งก็ทำได้ทุกอย่างเพื่อเงินอะ กูถามมึงจริงๆนะเลย มึงคิดแบบนั้นจริงๆใช่ปะมึงคิดว่ากูไม่มีศักดิ์ศรีเลยเหรอวะ ต่อดิที่มึงหลอกให้กูไว้ใจที่มึงหลอกให้กูตายใจที่มึงเอากับกูมึงแค่หลอกกูว่ามึงอยากได้เงินอีกก้อนหนึงจากพ่อกู ไอ้เล่ถ้ามึงจะคิดแบบนั้นนะกูแล้วแต่มึงเลยนะเว้ย แต่กูแค่อยากให้มึงรู้เว้ยว่าที่กูทำอ่ะเพราะกูเป็นห่วงมึงจริง เป็นห่วงกูเหรอเป็นห่วงกูเหรอมึงจะร้องไห้เหรอแซนมึงจะร้องไห้เหรอมึงไม่มีสิทธิ์ร้องไห้คนที่ร้องไห้มันต้องเป็นกูคนที่เสียใจมันต้องเป็นกูไม่ใช่มึง โอ้ยรำคาญเบื่อเด็กมีปมด้อยมาก ถ้าเป็นห่วงกูเหรอเหล้ามึงวางอยู่บนโต๊ะน่ะมึงอยากให้กูเลิกเหล้าแต่มึงเสือกทำเหล้าขายมึงว่ากูอยู่กับมึงแล้วชีวิตกูจะดีขึ้นปะแม่งมีแต่จะเหี้ยลงอ่ะไอ้เหี้ยI created hell for myself. I made something that can't be held. So I could be alone. เขาต้องมาเหนื่อยเช็ดอีก โอ้ย So I could be alone. I carry my mother's name. Miu
ขึ้นเยอะเลยนะไปแอบซ้อมมาตอนไหนเนี่ย คนเรามันก็ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดปะ ถ้างั้นมิวอยากไปเล่นเซิร์ฟบ้างไหมล่ะ เราอยากไปภูเก็ตหรือไม่ก็เขาหลักอ่ะ จะได้ไปเที่ยวกับมิวด้วย สนใจไหมไว้ก่อนละกัน ช่วงนี้เราไม่ค่อยอยากวางแผนอะไรยาวๆอ่ะ ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงอีก ฉันว่ามาแผ ห น มายความว่าไงเหรอ มีแผนและฉัน อ ว่า นาคตจะเกิดอะไรขึ้นหรอ ก็ไม่มีอะไรหรอก เราก็แค่ไม่อยากคิดเพ้อเจ้ออะไรไปไกลอ่ะ เป็นแฟนกันไปวันแบบนี้ก็ดีนะ นี่เกิน3 เดือนมาได้นี่ก็ถือว่าทำลายสถิติท็อปแล้วปะ เป็นแฟนกันอ่ะ ไม่ต้องนับวันนับเดือนหรอกเขาก็ไปเรื่อยๆมีความสุขอย่างนี้ดีกว่า แต่ว่าถ้ามิวอยากไปไหนทำอะไรอ่ะมิวบอกเราได้เลยนะ เดี๋ยวเราพาไป สวีทกันจังเลยนะ เอ้า โอ้โห วิ่งนึกว่าจะไม่มาซะแล้ว ขอโทษทีนะพอดีรถติดนิดนึงอะแต่ยังไงเราก็ต้องมาแหละมิวอุตสาห์ชวน พอดีเราคุยอยู่กับโบอิงอ่ะ เห็นบอกว่าจะไม่เล่นเวกบอร์ดกัน ก็เลยชวนโบอิงมาด้วย ท็อปไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะ อืม ทำไมเราต้องมีปัญหา เล่นหลายคนก็สนุกดีนี่ แต่ก่อนเราก็มาเล่นกับท็อปบ่อยนะ ท็อปเนี่ยเป็นคนสอนเราทรงตัวด้วย แต่เล่นไปเล่นมาเนี่ยเผลอๆเราเก่งกว่าแล้วมั้งแข่งกันได้นะท็อป โบอิงเรายังมือใหม่อยู่เลย สอนเราเพิ่มด้วยนะ ได้ดิ ต่ออีกรอบปะ พอดีเราเพิ่งขึ้นมา ขอเราบนฝั่งแล้วกัน พร้อมปะ โอเค ลุย ถ้าตกจะทิ้งแล้วนะ ไม่ทิ้ง หุ่นเขาก็แซ่บพอๆกับเรา แจงอยากอาบน้ำด้วยกันเหรอ เหมือนแต่ก่อนตอนที่เราคอนเซ็ปต์ไง ถ้าแบบนี้ต้องการอะไร ไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ หึง หวง ไปหามิวที่ห้องรับหลังเราแบบเนี้ย มันไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่นะ กลัว คิดว่าเรากับมิววางแผนทำอะไรกันเนาะอย่าคิดมากดี ก็แค่คนสองคนคุยกัน ชอบอะไรมันเหมือนกัน นี่ พูดความจริงเถอะ ที่เข้ามาคุยกับมิวนี่ ต้องการจะแก้แค้นเราใช่ปะ ตอนแรกก็กะเอาสะใจอะนะ แต่พอทำไปทำมา เราเริ่มชอบมิวแล้วว่าท็อป คนดีๆแบบมิวอะไม่ควรมีแฟนเห็นแก่ตัวแบบท็อปเลยนะ จะคั่วเขาสัก3 เดือนแล้วทิ้งเขาไปเหมือนตอนที่คบกับเราปะหรือยังไง จะกลับไปเอาเพื่อนเขาอีกหรือเปล่า อ๋อ อีกอย่างหนึ่งเราจูบกับมิวแล้วนะ ที่เหลือก็รอให้เขาตัดสินใจเองแล้วกัน เขาจะได้รู้ว่ายังมีคนดีๆเหลืออยู่อีกเยอะ แผนเอาคืน มันเอาคืน มันจะมาคืนดีกันง่ายๆไม่ได้ มันต้องสร้างบทเรียนให้นิดนึง ทดสอบไปทด กิน สอ เบี บ ยร์ทุกคนได้ มา ปะ พังฉันว่า มาทำไมเนี่ย ก็มากินเบียร์ด้วยไง เป็นไรเนี่ย ไม่ต้องเสือก กูถามดีๆ เป็นไร
เพื่อนไม่ครบก็สมควรแล้วปะวะมึงทำกับเขาขนาดนั้นนะถ้ามึงจะมาทับทมกูมึงกลับไปเลยไป ขอโทษไม่พูดแล้วก็ได้ทำไมทุกคนถึงเกลียดกูวะทำไมกูถึงหยุดทำเหี้ยๆจากคนอื่นไม่ได้วะบางทีมึงก็อาจจะอยากถูกรักก็ได้นะแต่มึงคงทำไม่เป็นแล้วทำไมมึงยังรักกูอยู่วะกูเหี้ยใส่มึงขนาดนั้นนะเว้ยกูอาจจะเหี้ยเหมือนกันมั้งกูยังแอบดักฟังมึงไก่ท็อปเลยส่งกันแล้วปะวะกูคิดถึงมึงนะเว้ย เล่นดีจังสองคนนี้ ทรงพลังมาก กูก็คิดถึงมึงกูก็คิดถึงมึงเลยอ่ะกูคิดถึงมึงมากเหมือนกันด้วยขอบคุณที่อยู่ข้างกูมาโดยตลอดขอบคุณที่มึงไม่เคยทิ้งกูI still recall the first time I saw you. I was so nervous to talk. Happened so fast. Went from so lonely to falling. และชอบการที่เขาทำมุมแบบนี้นะให้เห็นว่าให้เห็นความไม่เห็นแบบฉาบฉวยแล้วไงให้เห็นความรักที่มันรู้สึกว่ามันเป็นแบบการเติมเต็มซึ่งกันและกันและเป็นความรักจริงๆของการเป็นเซ็กซ์ที่มาพร้อมความรักไม่ใช่เซ็กซ์ที่ดาดดื่นพื้นที่น้อยแต่อิมแพคมากชอบ นี่แกจะไม่ไปบำบัดอีกแล้วใช่ไหมแล้วที่ศาลสั่งให้แกไปบำเพ็ญประโยชน์และรายงานตัวเนี่ยทำหรือยัง เดี๋ยวผมจัดการของผมเองพ่อไม่ต้องเป็นห่วงหรอกแล้วก็ไม่ต้องไปจ้างให้ใครมาช่วยผมอีกอะไอ้แซนเนี่ยนะมันมาคืนเงินให้พ่อแล้วช่วยพ่ออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมช่วยอะไรเหรอครับพ่อ ช่วยทำให้ไอเลเนี่ยมันไปบำบัดเลิกเหล้าพ่อไม่อยากให้มันตายตามแม่ของมันไปอ่ะมันไม่ฟังพ่อเลยอย่างน้อยมันก็น่าจะฟังเพื่อนบ้างช่วยหน่อยนะพ่อจ้างก็ได้พามันไปเลิกเหล้าให้ได้
ที่มันรับเงินน่ะเพราะพ่อบังคับมันเองแต่จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นคนห่วงแกมากเลยนะ มันเป็นคนคอยหาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับศูนย์บำบัดมาให้พ่อเห็นใจมันดูมันเป็นคนที่สู้ชีวิตก็เลยให้ตังค์มันไปแกอย่าไปโกรธมันเลยไอ้คนที่มันหวังดีกับแกโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนอะไรแบบนี้มันมีไม่มากหรอกมันหาไม่ได้ง่ายๆนะคนไข้เริ่มดื่มเหล้าตั้งแต่เมื่อไหร่คะ มัธยมครับ แต่ผมว่าผมไม่ได้ติดเหล้านะ แค่ดื่มเอาสังคมอะครับ ถ้าคิดว่าไม่ได้ติดเนี่ยทำไมถึงตัดสินใจมาเข้ารับการบำบัดล่ะคะ มีคนอยากให้มาครับ หมอถามได้ไหมคะว่าใคร เพื่อนครับ แสดงว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยมีความสำคัญกับคุณมากเลยนะคะ คุณถึงยอมมาเนี่ยหรือคุณไม่อยากเสียเพื่อนคนนี้ไปใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นลองค่อยๆหลับตาลงค่ะนึกถึงเหตุผลที่คุณจะเลิกเหล้าอาจจะเป็นเหตุผลอะไรก็ได้นะคะอย่างบางคนเนี่ยอยากจะเลิกเหล้าเพื่อตัวเองหรือบางคนก็อยากจะเลิกเหล้าเพื่อคนที่เรารักถ้าเป็นเหตุผลนี้เนี่ยลองนึกถึงว่าเขามันนั่งอยู่ตรงหน้าเราอย่าบอกว่าตัดมุมกล้องมาเป็นแซนนะแซนกูขอโทษมึงยกโทษให้กูได้ไหมอ่ะกูงี่เง่าเองแต่กูก็อยากให้มึงเข้าใจกูนะที่กูโกรธมึงอ่ะเพราะกูแค้นมึงมากจริงๆมึงจะโกรธหรือว่าจะเกลียดกูมึงทำได้เต็มที่เลยนะเว้ยกูรู้แล้วว่ามึงไม่ได้ต้องการอะไรจากกูอะบนโลกเนี้ยมันไม่มีใครรักแล้วก็หวังดีกับกูได้เท่ากับมึงแล้วทั้งที่กูเหี้ยใส่มึงมาตลอดอะแต่มึงก็ยังอยู่กูอยากให้มึงเข้าใจกูนะแซนอยู่กับกูมันต้องใช้ความอดทนหน่อยอะแล้วมึงจะทนกูไม่ได้อะกูก็ไม่ว่าอะไรด้วยกูเข้าใจไม่มีใครทนกูได้สักคนอยู่แล้วอะดีสุดๆแต่กูอยากให้มึงรู้นะแซนโคตรมีความสุขเลยตั้งแต่มีมึงเข้ามาในชีวิตกูโคตรมีความสุขเลยแซน
คุณหมอกอดและเครียดแล้วคุณหมอ นี่ถามจริงนะ จะแก้แค้นเราเหรอ มิวยังลืมสิ่งที่เขาทำกับมิวไม่ได้เลยอะแม่ แต่แม่ก็ดูออกนะว่ามิวยังแคร์ท็อปอยู่ มึงรู้เรื่องแล้วใช่ป่ะเรื่องที่กูจะไปนิวยอร์กอะ มึงก็เลยไม่อยากมีแฟน ไม่อยากจริงจังกับใครใช่ปะ ถ้าเป็นมึงก็ไม่แน่นะ กูคิดอยู่ว่าพอจบโปรแกรมรีแฮบแล้วว่าเราไปเที่ยวเทศกาลดนตรีสักประเทศปะ เดี๋ยวกูไปทำพาสปอร์ตรอเลย ดิว กูรู้นะเว้ยว่ามึงมีคนใหม่แล้วอะกูขอยอมเป็นคนเฮี้ยเลยแล้วกัน กูอยากรู้ว่ากูยังมีโอกาสอยู่หรือเปล่า โบอิงมานี่ก็ป่วนอยู่เนาะก็เป็นแฟนเก่าของหลายคนน่ะเนาะแล้วก็ป่วนไปทุกคู่เหมือนกันเนาะโบอิงเนี่ยมันก็แค้นอ่ะเนาะมันก็มีความแค้นกับทั้งท็อปมีทั้งรู้สึกเสียดายตัวของแซนนะฮะก็แบบว่าโหออกมาแบบนี้โอเคเดี๋ยวมาเป็นคู่ดีกว่าแต่ละคู่ EP นี้เด็ดทุกคู่นะฮะผมมาที่เชื่อมก่อนเชื่อมไม่ใช่คู่ใครแต่เชื่อมก่อนเลยประเด็นเชื่อมน้องชายนะครับผมแล้วก็ตัวของบอสตันประเด็นนี้นะไม่อยากจะเข้าข้างใครนะครับผมจริงๆบอสตันก็ผิดนะฮะรู้ว่าเป็นน้องชายมันสุ่มเสี่ยงมากๆที่จะทำให้เพื่อนเข้าใจผิดได้และยิ่งถ้าเราอยากจะเป็นคนที่อยากจะให้ความเป็นเพื่อนนั้นยังคงอยู่มันก็ไม่ควรมีอะไรกับน้องชายแต่แรกมันต้องห้ามใจให้ได้แต่ก็อย่าลืมว่าเหมือนที่พี่พูดไปอีกก่อนว่าบางครั้งมันเป็นน้องชายใช่ปะเพื่อนก็จริงแต่มันมาถึงขั้นนั้นแล้วมันไปถึงจุดที่มันยั่วขนาดแล้วมันไปถึงคือเราดันเปิดโอกาสให้เขาได้มีพื้นที่ในการที่เขาจะแสดงอะไรบางอย่างให้เรารู้สึกว่ามันทำให้เราใจอ่อนได้ครับผมพอเราไปเปิดพื้นที่ตรงนั้นปุ๊บเราไม่ตัดไฟแต่ต้นลมคือไม่เอาเขามาที่บ้านเลยตั้งแต่แรกเนี่ยพอเป็นแบบนั้นมันไปเปิดพื้นที่ให้เขาแล้วมันก็มีโอกาสมากๆที่จะเป็นอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นแต่ใครจะไปคิดเนาะในมุมของแบบบอสตันว่าแบบมันจะเกิดเรื่องแบบที่อยู่ดีน้องจะมาใส่ร้ายเราไม่มีใครคิดหรอกคือถ้าเราไม่ใส่ร้ายเลยน้องทุกอย่างมันจบไปได้มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรแต่น้องนั้นมาใส่ร้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันทำให้เพื่อนผิดใจกันอีกเพื่อนเกลียดกันอีกเมื่อกี้ที่ดูเหตุการณ์เมื่อกี้คือเลิกคบกันไปเถอะไม่ต้องคบกันต่อหรอกเรารู้สึกว่าบอสตันแกไปอยู่เมืองนอกนิวยอร์กแหละดีแล้วคือไอ้แก๊งเนี้ยมันต้องคบแล้วมันแตกไปแล้วบางครั้งอะไรที่มันแตกไปแล้วมันทำให้มันกลับมาประกอบใหม่มันยากแล้วครับมันเหมือนเดิมแล้วใจมันไม่เหมือนกันแล้วเพื่อนมันเหมือนกับคิดเราในแง่ลบไปแล้วบางทีมันมองเราเนกาทีฟไปแล้วครับคนบางคนมันจะกลับไปมองโพสิทีฟมันยากมากๆแล้วถ้าเขาจะกลับมามองได้อีกอาจต้องใช้เวลาหมายถึงว่าอาจจะเป็นหลักหลายๆปีนะฮะหรือการมาคบกันอีกในอนาคตซึ่งไม่ใช่ตอนนี้แล้วมันอาจจะไม่มีเวลาได้เจอกันอีกแล้วก็ได้มันอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่ความสัมพันธ์แค่ช่วงที่มันเจอกันแค่ช่วงเนี้ย3-4 ปีแล้วมันก็ต้องจากกันไปแล้วว่าทุกคนน่าจะเคยเจอความสัมพันธ์แบบนี้มันไม่มีอะไรที่มันอยู่ยั้งยืนยงแม้อะไรที่เราคิดว่ามันจะอยู่ไปตลอดมันก็ไม่ถาวรนะฮะเพื่อนในมัธยมถามว่าทุกวันนี้ได้ต่อกันบ้างไหมมันอาจจะได้ต่อกันมันอาจจะจูนกันติดบ้างไม่ติดบ้างแต่มันก็รู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมมันไม่มีอะไรเหมือนเดิมจริงๆทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่มันจีรังเพราะฉะนั้นเราต้องรู้สึกเสมอว่าความสัมพันธ์มันพร้อมที่จะมีรอยร้าวและพร้อมที่จะแยกจากได้เสมอไม่ว่าจะเป็นในด้านดีหรือไม่ด้านไม่ดีเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมชาติมากๆเมื่อเทียบกันแล้วความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้น4 ปีตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งในชีวิตของเราอาจจะเป็นแค่1 ใน 10ของชีวิตเรา1 ใน 20ของชีวิตเราก็ได้มันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตเราเพราะฉะนั้นเราแค่สนใจและเก็บคนที่มีค่ากับเราด้วยกันเพราะฉะนั้นบอสตันใครต่างหากที่มีค่ากับบอสตันนิกอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเจอกันมาแค่ครึ่งปีถึง1 ปีแต่มันเป็นคนที่เห็นด้านมืดของเราทั้งหมดอยู่ในเวลาที่เราลำบากในเวลาที่เราไม่เหลือใครแล้วเขาก็ยังอยู่กับเราเขายังทวินหาเราอยู่เขายังคิดถึงเราอยู่เขายังลืมเราไม่ได้อยู่ในเวลาที่เรารู้สึกว่าเราไม่เหลือใครแล้วเราต้องการใครสักคนหนึ่งเขาก็ยังอยู่กับเราแม้เราทำเลวเขาเท่าขนาดไหนเขาก็ยังอยู่กับเราว่าคนแบบนี้ควรหันกลับไปมองเนาะว่ามันมีไม่กี่คนหรอกที่ทนเราได้แบบเนี้ยในมุมที่เราเหี้ยที่สุดแล้วเขาก็ยังอยู่กับเราเพราะฉะนั้นสำหรับเรารู้สึกว่าคนแบบนิกเนี่ยคือคนที่บางครั้งความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นแค่1 ปีมันนี่เหมือนที่ท็อปพูดเลยมันไม่มีเวลาหรอกว่าความสัมพันธ์ไหนมันจะนานหรือไม่นานมันอยู่ที่ว่าความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นแล้ว
มันทำให้เรา2คนเข้ากันได้นานแค่ไหนไม่แน่บอสตันกับตัวของนิกคบกันอาจจะอยู่อีกแค่ 3-4 ปีก็ได้แล้วก็เลิกกันก็เป็นไปได้นะครับผมทุกความสัมพันธ์มันมีจุดจบของมันแต่บางครั้งเราไม่อาจจะตัดสินได้ว่าความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นในเวลาช่วงไม่กี่วันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ดีหรือมันไม่ได้ยาวนานหรือมันไม่ได้ดีเท่ากับความสัมพันธ์ที่ยาวนานกว่าอันนี้มีประสบการณ์ตรงเลยคือเจอเพื่อนคนหนึ่งครับผมรู้สึกว่าเราเจอเขาเราเจอเขาแค่เหมือนกับรู้จักเขามานานแล้วแต่ก็ไม่ได้คุยกันสนิทกันแล้วอยู่ดีมาช่วงโควิดเราก็มาอยู่บ้านอยู่ใกล้ๆกันแล้วก็สนิทกันมากเจอกันแบบไม่เจอกันบ่อยขึ้นรู้จักกันมากขึ้นจนรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนกับเรารู้จักคนนี้มาเป็น10 ปีแล้วเรารู้จักคนนี้มันนานมากแล้วแบบเป็นเพื่อนกันตั้งแต่วัยเด็กเลยมันรู้ทุกซอกทุกมุมของเราของกันและกันคุยกันได้ทุกเรื่องมันกลายเป็นคนที่สนิทกันไปเลยโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วการความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงถึง 2-3 ปีเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันมีค่ามากๆแล้วมันอาจจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มันสามารถที่จะ keep value เนี่ยได้ไปจนยันแก่เลยก็ได้คือรู้สึกคือมันเป็นความสัมพันธ์แบบนี้ซึ่งมันอาจจะไม่ความสัมพันธ์ที่ยาวนานมาตั้งแต่แรกแต่สำหรับเราสึกบางครั้งใครสักคนหรือคนหนึ่งมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาในชีวิตของเราและเป็นความสัมพันธ์ที่มีค่าเลยก็ได้ครับผมกับอีกคนหนึ่งที่เราคุยมารู้สึกว่าเราต้องการจะจีบคนนี้คุยกับคนนี้เราจีบเขามาประมาณ 4-5 เดือนเราคิดว่าเฮ้ยความสัมพันธ์นี้มีค่านะถึงไม่ได้เป็นแฟนกันถึงไม่ได้เป็นคบกันจริงๆเราว่าเราก็เป็นเพื่อนหรือเป็นพี่น้องเขาได้อีกยาวๆแต่สุดท้ายด้วยความที่เขาอาจจะไม่ไว้ใจเขารู้สึกว่าเขาไม่โอเคกับการที่รู้สึกมีคนถูกมีเราไปชอบเขารู้สึกว่าเขาอึดอัดเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากให้ความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้เขาไม่อยากจะคุยกับคนที่รู้สึกว่าชอบเขาอยู่เขาคุยแล้วไม่สนิทใจเขาคิดแบบนั้นเราอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นเราอาจจะมองเหมือนกับที่เป็นท็อปมองกับเบลอิงได้ว่าเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้เราจะมองว่าเราเป็นเพื่อนกับคนที่เราคุยได้แม้จะไม่ได้ไปคบกันก็จริงแต่สุดท้ายเขาเลือกที่จะไม่เก็บความสัมพันธ์นี้ไว้เขาเลือกที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปเขาก็เลือกที่จะทำเร็วๆกับเราหรือเลือกที่จะพูดไม่ดีกับเราโดยที่จริงๆพื้นฐานเขาไม่ใช่คนไม่ดีนะฮะคล้ายๆมิวอย่างเงี้ยเขาไม่ใช่พื้นฐานคนไม่ดีแต่เขาเลือกที่จะพูดให้เราเจ็บๆพูดให้เราทำร้ายเราพูดให้เราเสียพูดให้เรารู้สึกไม่ดีเพื่อจะตัดความสัมพันธ์นี้ออกไปเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจะจัดคนได้ว่าคนที่พูดไม่ดีกับเราคือคนไม่ดีแต่เรารู้ว่าจริงๆมันไม่ใช่เขาไม่ใช่คนแบบนั้นแต่เขาเลือกที่จะพูดเพื่อจะตัดเรามาเพราะในเมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเราก็ควรต้องปล่อยเวลาให้เขาไปจัดการตัวเองเนาะเราก็ต้องตัวเองออกมาเพราะมันไม่เห็นจีรังเลยความสัมพันธ์แบบนี้ทั้งที่เราคิดว่ามันจะอยู่กับเราไปนานๆแต่มันไม่ได้อยู่ที่เราฝ่ายเดียวอยู่ที่คนทั้งคู่เนาะมันจะคลิกกันมาอยู่ที่คน2คนเนาะมันไม่ใช่แค่เราคลิกกับเขาฝ่ายเดียวแล้วรู้สึกเขาจะคลิกกับเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์แบบเนี้ยเราก็เปรียบเทียบเหมือนกันว่ามันก็เหมือนความสัมพันธ์ของเรย์กับแซนที่บางทีมันเหมือนกับแบบเขาคิดไม่ได้หรือเขารู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกันต่างคิดไม่เหมือนกันเราเชื่อว่าสักวันหนึ่งเราหวังดีกับคนนี้มากๆคนที่เราจีบคนนี้มากๆเราเชื่อว่าถึงเราไม่ได้คบกันไม่เป็นไรถึงเวลาเราเข้าใจเขาในวันที่เรารู้สึกว่าเขาอยากจะห่างจากเราแต่ความหวังดีมันยังคงอยู่นะครับผมถึงไม่เป็นอะไรกันเราเชื่อว่าอีกหลายๆอนาคตต่อจากนี้ถึงมีการมาขอความช่วยเหลือกันหรือได้พบพันกันไม่ว่าเหตุการณ์ใดก็ตามเราว่าความหวังดีเราก็ยังอยู่ในแบบเดิมแบบนั้นเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าเขาจะคิดได้เมื่อไหร่เท่านั้นเองไม่อีก10 ปีข้างหน้าในอีก5 ปีข้างหน้า20 ปีข้างหน้าเขาอาจจะคิดได้ว่าคนที่หวังดีกับเขาอย่างเราที่หวังดีกับเขาโดยไม่หวังอะไรเลยโดยไม่ต้องการสิ่งใดเลยตอบแทนแต่มีความหวังดีให้อาจจะเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขาก็ได้ในอีกกี่10 ปีข้างหน้าแต่ในมุมกลับกันเราก็ไม่จำเป็นต้องรอเนาะว่าเขาจะเห็นเราเมื่อไหร่เราก็ต้องรู้เหมือนกันว่าใครที่เห็นคุณค่าของเราเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับที่พ่อเตือนเรเลยว่าคนที่เห็นเราเป็นคนที่มีค่าอยู่กับเราในยามที่ลำบากซัพพอร์ตเราโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนมันหาได้ไม่ง่ายๆนะคู่ประโยคเมื่อกี้มันสะอึกเหมือนกันว่าถ้าประโยคเนี่ยมันเป็นประโยคเดียวที่คนที่เราไปจีบเขาถูกพ่อแม่เขาพูดมาเขาจะรู้สึกแบบไหนแต่เรารู้สึกว่าเขาอาจจะไม่รู้สึกอะไรเลยก็ได้นะแต่เราเชื่อว่าในมุมของเราเองนะเราควรทำดีกับทุกคนไว้ก่อนเราควรที่จะหวังดีกับทุกคนที่มีความสัมพันธ์กับเราไว้ก่อนเราเชื่อว่าสิ่งเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เป็นพลังงานบวกอย่างมากเลยแล้วเวลาเราทำดีกับใครเราหวังดีกับใครไปแล้วเราช่วยเหลือใครไปแล้วโดยที่เราไม่หวังผลตอบแทนเราว่าสิ่งนั้นมันจะอยู่ในใจเขาไม่มากก็น้อยหรอกแล้วถึงวันนึง
คนนั้นน่ะมันอาจจะกลับมาในรูปแบบไหนก็ได้ในความทรงจำของเขาเราเชื่อแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องคาดหวังหรือรอใครให้เห็นตรงนั้นแต่เราเลือกที่จะทำหรือไม่ทำอะไรลงไปได้เราก็คิดว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ตัวของแซนน่ะเขาก็ทำกับเรย์เช่นเดียวกันเขารู้สึกเขาหวังดีกับเรย์เขาชอบเรย์เขาคิดเขารู้สึกอยากจะทำให้เรย์มีชีวิตที่ดีขึ้นแต่เรย์ต่างหากที่เหมือนกับว่ามองเห็นในอีกแง่มุมหนึ่งเพราะว่าต้องเข้าใจว่าเรย์มีปมด้อยเยอะเนาะในเด็กคนนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันก็จะเห็นทุกๆอย่างเป็นเหมือนกับว่าใช้เงินแลกมาเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรย์คือเขาก็จะมองแต่เรื่องนี้เป็น point หลักเพราะมันปมของเขาอันนี้สิ่งที่เราเคยพูดไปเลยว่า shadow work คือลึกๆในใจเขาอะมันคือเงินน่ะแก้ปัญหาทุกอย่างเงินเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นพอเวลาเขาสะท้อนออกมาในตัวตนของเขามันทำให้รู้สึกว่าเงินน่ะมันคือสิ่งที่เป็นว่าแก้ปัญหาได้หมดงั้นเขาก็มองคนอื่นในแบบเดียวกันเหมือนกันว่าเงินน่ะมันซื้อได้เงินมันจัดการได้แต่พอคนเนี้ยทำอะไรที่เกี่ยวกับเงินนิดนึงอ่ะเขาก็จะมองไปทางเนกาทีฟทันทีหรือแง่ลบทันทีว่าคนเนี้ยซื้อได้เพราะเงินคนเนี้ยอยู่ได้เพราะเงินคนนี้ทำทุกอย่างเพราะเงินโดยที่เขาลืมไปว่าทุกคนไม่ได้เหมือนคนที่อยู่ในปมของเขานะทุกคนไม่ได้เป็นเหมือนคนที่อยู่ในใจเขาที่เขากลัวว่าเขาจะเป็นคนแบบนั้นเพราะเขาคือคนที่ใช้เงินแก้ปัญหาเหมือนกันแต่เขาได้เจอคนที่ไม่ได้หวังดีกับเขาเพราะเงินแต่หวังดีกับเขาเพราะหวังดีกับเขาจริงๆพอแบบนั้นเขาคงอยากจะคืนดีกับแซนนะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราจะเห็นความเป็น shadow work ชัดมากๆเลย shadow work คืออะไรคือการที่ดึงความเงาของคนนั้นออกมาซึ่งจิตแพทย์กำลังทำกับการเลิกเหล้าเพราะเขาต้องจะดึงว่าจริงๆแล้วอ่ะนิสัยของการติดเหล้าตอนเนี้ยหรือนิสัยหรือเป็นตัวตนของเรย์ตอนเนี้ย shadow หรือเงาที่อยู่ข้างหลังของเขาอ่ะคืออะไรมันมีสิ่งไหนที่อยู่ด้านหลังตัวตนของเขาอีกหรือเปล่าและเขาก็ไปขุดขึ้นมาเพราะเราเชื่อว่าการที่เราจะรักษาคนหนึ่งได้หรือการที่เราจะฮีลคนหนึ่งได้บางทีเราไม่สามารถฮีลจากเปลือกของเขาได้แต่เราต้องเข้าไปฮีลถึงข้างในที่เป็นเงาของเขาถ้าเราสามารถที่จะแก้ที่เงาของเขาได้ให้หายดีตัวตนของเขาก็จะดีตามเพราะมันคือภาพสะท้อนตัวตนของเขาที่เราเห็นอยู่ตอนนี้งั้นสิ่งที่นักจิตแพทย์พยายามจะเข้าไปแก้ก็คือเขาพยายามจะเข้าไปดูว่าอะไรที่เป็นเหตุผลสำคัญในการทำให้เขาอยากเลิกเหล้าถ้าเขาสามารถที่จะรู้ได้สิ่งนั้นแหละคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ถ้าแก้ตรงนั้นได้เขาก็สามารถให้คนนี้เลิกเหล้าได้สำเร็จซึ่งสิ่งนั้นคือปมความรู้สึกของเขาที่เขารู้สึกผิดต่อแซนนะฮะแล้วสิ่งที่มันสะท้อนออกมาคือว่าใจเขาอยากจะขอโทษแซนจะเต็มประดาอยู่แล้วอยากจะเข้าไปพูดดีๆด้วยอยากจะทำแบบว่าจริงๆอยากจะพูดดีกับแซนอยากจะขอโทษแซนอยากจะพูดว่าเขารู้สึกดีแค่ไหนแต่เขาอะเวลาเจอแซนเขาจะมีอีโก้แล้วเขาก็ไม่พูดในสิ่งที่เขาอยากรู้สึกออกมาพูดในอีกแบบหนึ่งพูดในเชิงคูลๆแม้กระทั่งเทสแซนด้วยนะว่าแซนนะถ้าแบบไปกล้าไปบอกพ่อเนี่ยว่าเป็นลูกนะเดี๋ยวฉันจะเลิกเหล้าพยายามจะเทสว่าแซนหวังดีกับเขาจริงๆหรือเปล่าพยายามจะหาเรื่องมาเทสแซนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยโดยที่เขาลืมบอกไปว่าจริงๆลึกๆแล้วว่าเขาอะก็ชอบแซนแค่ไหนจริงๆลึกๆเขาก็หวังดีกับแซนแค่ไหนที่เขาทำแบบนี้เพราะอะไรประโยชน์ที่มันออกมาตอนท้ายคือมันพรั่งพรูทุกอย่างออกมาครับมันคือสิ่งที่มันอยู่ในใจเขาแต่เขายังไม่เคยบอกกับแซนเลยแล้วเขาไม่รู้ว่าจะมีโอกาสบอกอีกหรือเปล่าเขาก็เลยขอโทษออกมาแบบนั้นนั่นคือสิ่งที่เหมือนนักจิตแพทย์ดึงความเป็น shadow หรือดึงเงาของตัวตนออกมานะฮะซึ่งเราจะไม่เห็นแบบนี้ในการพูดกับแซนโดยตรงต่อหน้าแน่นอนเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เขาไม่อยากจะเปิดเผยให้แซนเห็นแต่มันคือสิ่งที่อยู่ลึกๆในใจของเขาแล้วเขาก็พูดมันออกมาเราชอบฉากนั้นมากๆเพราะรู้สึกว่าต้องชมว่าเขาต่างเล่นดีมากๆนะครับผมในการที่เขาเล่นกับดีว่าคือมันต้องมีfirst มาส่งอารมณ์ให้แหละแต่คือเขาเล่นได้แบบมันอินเนอร์มาเต็มมากแค่เฟิร์สแค่นั่งเฉยๆแค่ยิ้มให้เขาแบบอ่อนๆแค่ส่งสายตาส่งพลังมาแล้วเขาก็เล่นมันออกมาได้ขนาดนี้ถือว่าโคตรเก่งนะครับบทมันยาวมากๆมันไม่ใช่บทสั้นๆเลยแล้วมันอาจจะไม่ใช่ลองเทนะครับผมแต่ความรู้สึกคือเขาก็ต้องแบบโอ้โหพูดบทที่มันเยอะแล้วยังคงความเป็นอารมณ์ตรงนั้นเอาไว้อะไรเงี้ยโดยน้ำตามันหยดแบบไหลไม่หยุดความรู้สึกคือแบบน้องแบบสุดๆเล่นกันเก่งมากแล้วก็เข้าไปกอดกันคือแบบเจ๋งมากเราไม่เห็นว่าจริงๆแล้วอะตัวของเรย์เองมันอ่อนแอแค่ไหนตัวของเรย์มันเป็นเด็กที่มีปมขนาดไหนชอบประโยคที่เหมือนกับว่าขอโทษนะถ้าจะคบกับฉันจริงๆแกคงต้องทนฉันหน่อยอะคือเป็นประโยชน์ที่เหมือนกับเขาไม่เคยพูดตรงๆกับแซนเลยนะแต่จริงๆเขาอยากจะพูดกับแซนมากว่าช่วยทนฉันหน่อยเถอะฉันมันนิสัยเสียจริงๆฉันมีปมแบบนี้แหละฉันมันเป็นเด็กไม่ดีขอให้ทนฉันหน่อยได้ไหมมันอยากจะพูดแต่มันไม่เคยพูดออกมาเลยแล้วก็ต้องดูซิว่า
EP หน้าจะเป็นยังไงต่อเขาจะมีโอกาสได้พูดกับตัวตนจริงๆหรือเปล่านะฮะกับตัวแซนนะเพราะเขาด่าแซนไว้เละตุ้มเป๊ะเหมือนกันทำร้ายแซนไว้หนักเหมือนกันนะฮะไม่รู้แซนจะไหวอีกหรือเปล่าในการที่จะอยู่กับเขาจะทนกับเขาไหวอีกหรือเปล่าต้องรอดู EP ต่อไปทีนี้กลับมานะครับผมเมื่อกี้เราพูดเรื่องเชื่อมนะครับผมแล้วก็พูดเรื่องของบอสตันและข้ามไปเรื่องนี้ทีนี้ต้องกลับมาตัวบอสตันกับนิกที่เราบอกว่านิกก็คือคนที่รอเขานิกเองจริงๆเขาอยากจะเปิดโอกาสให้คนใหม่เนาะมีอะไรกับพี่แดนก็แล้วนะครับผมพี่แดนก็จีบเขาอยู่นะฮิตเขาอยู่แต่เขาก็รู้สึกว่ามันยังมีความรู้สึกลึกๆที่เขากำลังไปหาพี่แดนเพราะจริงๆแล้วเขากำลังพยายามทำตัวเพื่อให้ลืมเรื่องของบอสตันไปพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นที่คิดว่ามีโอกาสเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่จริงๆลึกๆมันยังรักบอสตันอยู่แบบนั้นแหละมันยังหวังดีอยู่แบบนั้นแล้วพอบอสตันเข้ามาในร้านเนี่ยมันทุกอย่างมันพังทลายเลยไอ้ที่ฉันอดทนมาที่ฉันเก็บซ่อนมามันเก็บไว้ไม่อยู่ มันพรั่งพรูออกมาหมดเลยผ่านสายตาผ่านการแสดงของน้องผ่านการแสดงของน้องมาร์กนะครับซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือบอสตันก็เหลวเป๋วมาเหมือนกันบอสตันก็พังมาเหมือนกันแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาต้องการใครสักคนหนึ่งที่พร้อมจะเข้าใจเขาและอยู่กับเขาในทุกๆเวลาแม้กระทั่งว่ารู้ว่าเขาเป็นคนผิดคนเลวก็ตามแต่มีคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆเขานั่นคือนิกและชอบที่นิกบอกมากเลยว่าที่เราอยู่กับเธอได้เพราะเราอาจจะเลวเหมือนกันก็ได้เพราะเราก็เป็นแบ็กเมลเธอเนาะอัดเสียงอะไรแบบเนี้ยซึ่งสิ่งที่เราเห็นก็คือจริงๆนิกไม่ได้เลวอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ความรู้สึกคือนิกเป็นคนที่อดทนได้คนอดทนได้ดีเลยแหละคือมันจะมีคนบางคนที่เขาอดทนกับเรื่องแบบนี้ได้นะถูกทำร้ายซ้ำๆมันมีความเป็นมาโซคิสต์อยู่คือยอมโดนทำร้ายซ้ำๆแต่ใจมันก็รักไปแล้วอะไรเงี้ยคือหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะมาเห็นเราซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคู่นะคะที่มันจะเกิดโอกาสแบบนี้ที่จะเห็นเราเพื่อนว่าไอ้บอสตันมันเดินไปซวยนะครับผมแล้วเจอไปดันแจ็คพอตเจอเรื่องของเพื่อนนู่นนี่นั่นมันเลยโดนรุมเร้ามาแล้วเรื่องของเพื่อนสำหรับบอสตันมันก็สำคัญนะพอไปโดนเพื่อนทิ้งมามันเหมือนทุกอย่างมันก็พังเหมือนกันแล้วอยู่ดีขนาดที่ตัวเองพังเนี่ยก็มีคนนึงที่คอยอยู่ข้างๆมันถึงคิดได้ว่าฉันลืมมองคนนี้ไปได้ยังไงเลยชอบฉากที่มีเซ็กส์กันมากเซ็กส์กับนิกรอบล่าสุดระหว่างนิกกับบอสตันเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะก่อนหน้านี้มันจะเหมือนเป็นความโรแมนติกเป็นความแพชชั่นเป็นความราคะนะครับผมแต่ตอนนี้มันเหมือนเป็นความรู้สึกแบบละมุนซอฟขึ้นมีความรู้สึกความรักเข้ามาในเซ็กส์มากขึ้นผสมกันเพราะฉะนั้นความรู้สึกคือมันไม่เป็นเซ็กส์ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วเซ็กส์ครั้งนี้เป็นเซ็กส์ที่มันเต็มอิ่มไปด้วยความรักของทั้งคู่ไม่ใช่เซ็กส์ที่ดาดอื่นเหมือนก่อนหน้านั้นแล้วน้องๆนั้นการที่เขาทำภาพดึงสโลว์มาดูเป็นแดงที่มันร้อนแรงดูเป็นเขียวที่มันละมุนดูอุ่นๆขึ้นมันแทนเรื่องแบบนี้มันรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันอบอุ่นขึ้นแล้วมันเจ๋งมากๆในการทำภาพนะฮะรวมถึง2คนเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเป็น2คนที่มีพื้นที่ออกมาน้อยมากในซีรีส์นะครับผมแต่เล่นกันได้ impact มากๆยิ่งเป็นฉากตอนที่มากอดกันมาแบบว่ารู้สึกเปิดใจคุยกันว่าเธอก็เป็นคนที่ฉันคิดถึงมาตลอดเหมือนกันเป็นฉากที่ดีมากๆในฉากหนึ่งชมเลยว่า2คนนะทางมานิโอเก่งกันมากๆโอเคคู่สุดท้ายนะครับผมบอสมิลท็อปแล้วก็โบอิงนะฮะโบอิงเนี่ยเรายังไม่รู้จุดประสงค์เขาจริงๆนะว่ามาทำอะไรนะครับผมเหมือนจะแบบจริงๆแล้วว่าลึกๆอยากจะมาล้างแค้นท็อปแหละว่านี่เป็นโอกาสดีทำให้ท็อปมันได้บทเรียนในสิ่งที่ทำกับเขาก็เลยคิดว่าคงจะมีแผนอะไรบางอย่างที่ทำกับมิวนะครับผมยังไม่รู้แผนคืออะไรเงี้ยขณะที่มิวเองก็ยังมีความระแวงท็อปอยู่แล้วยิ่งมาเจอโบอิงเนี่ยมันก็ทำให้ความระแวงนั้นไม่หมดไปมันเหมือนกับว่าท็อปพร้อมจะทิ้งเขาได้ตลอดเหมือนกันท็อปมีตัวเลือกดีๆเยอะเหมือนกันและท็อปพร้อมที่จะไปหาใครก็ได้ในยามที่ตัวเองไม่เหลือใครท็อปมีคนที่รอรับท็อปอยู่ความรู้สึกคือมันทำให้ตัวของมิวมันแบบไม่มั่นคงกับท็อปเลยมันท็อปพร้อมที่จะมีอะไรกับใครคนอื่นได้ตลอดเวลาแม้เขาจะพูดเปล่าเชื่อมันแค่ไหนแต่มันก็ยังเชื่อยากนะเนาะบางทีมันก็บอกไม่ได้หรอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันคาใจอยู่แล้วมันจะให้หายไปง่ายๆมันไม่ได้เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเคยเป็นความรู้สึกแบบนี้เหมือนกันมันต้องใช้เวลาและความแบบพลังพอสมควรในการพิสูจน์ตัวเองของท็อปนะฮะว่าให้มิวยอมรับในความเป็นท็อปได้เพราะว่ามันสูญเสียตรงนั้นไปเยอะเหมือนกันก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงแต่รู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจตัวของโบอิงเท่าไหร่ว่าเขาทำเพื่ออะไรแต่ท็อปพอจะดูออกเนาะว่ามันมีแผนเพื่อจะทำให้ท็อปเจ็บหรือแก้แค้นท็อปอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะแก้แค้นสำเร็จไหมแล้วสุดท้ายมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะฮะตรงนี้ก็ต้องรอติดตามดูนะฮะคู่นี้จริงไม่ค่อยเท่าไหร่แหละจริงๆคู่เนี้ยมันรอแค่ว่าเปิดใจคุยกันเคลียร์กันเฉยๆแต่ก็ต้องรอดูว่าท็อปเนี่ยก็ทำเต็มที่แล้วแหละรอดูว่ามิวดีกว่าจะให้โอกาสท็อปแบบไหนนะฮะ
โอเคส่วนโบอิงเนี่ยความรู้สึกคือมันก็มีความเป็นฟิลเนิร์ดเนาะถ้าสมมติว่าตอนใส่แว่นมาเจอคู่กับตอนที่แบบว่ามิวใส่แว่นเนี่ยคงเป็นคู่ต่อสู้ที่ดูสมน้ำสมเนื้อเนาะแต่โหมิวนี่คือกล้ามบึกมากก็คือมีความเป็นแบบท็อปผสมกับมิวนุ่มนวลเด็กเนิร์ดแบบมิวแล้วก็มีความเป็นแบบกล้ามล่ำบึกกับท็อปเหมือน2คนนี้ผสมกันมากเหมือนพร้อมที่ยืนตรงกลางระหว่าง2ความสัมพันธ์มากเลือกม่อนออกมานี่ถือว่าใช้ได้มากเป็นแคสที่ถูกต้องอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ครับผมกับ EP นี้ Only Friends นะครับเพื่อนต้องห้ามนะครับผมก็แต่ละคนก็มาคอมเมนต์กันได้นะว่ารู้สึกยังไงกันบ้างนู่นนี่นั่น1 2 3 4เนาะว่าเป็นยังไงบ้างกับการดู EP นี้เนาะก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับผมที่เข้ามาติดตามกันด้วยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย